ถ่ายทำไมมนุษย์ถ่ายทำไมอีกแล้วเหรอแมวเมินครับผมแมวเมินไปแล้วแมวมานี่เร็วแมวครับแมวมาหาหน่อยแมวเมินครับผมคุณเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหมครับผมแมวเมินครับจุกุลขอจับหน่อยขอจับหน่อยนูแมวไม่ให้จับแมวครับขอจับหน่อยครับแมวขอจับหน่อยโอ้แมวไม่ให้จับเยี่ยมแมวกินแล้วลมดีไหมแมวเมินครับผมท่านผู้ชมเราโดนแมวเมินอีกแล้วท่านผู้ชมเคยชมการ์ตูนเรื่องหนึ่งไหมครับที่เขาจะมีคนที่พูดว่าเจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่อันนี้ครับผมเจ้าแมวโง่แกทำให้ฉันดูแย่รู้สึกโดนแมวทอดทิ้งครับแมวไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะแย่จังนี่ครับผมสิ่งนี้นะครับเป็นอาหารแมวเลียนะไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้นะผมพอเราให้สิ่งนี้ปุ๊บแมวที่แบบติดอ่ะอร่อยกลมกล่อมรสชาติดีอันนี้สิที่ข้าชอบดูหน้าสิครับผมแบบอร่อยมากอ่ะในตอนที่เราแบบเรียกจับเท่าไหร่ก็ไม่มานะพอเราเปิดสิ่งนี้นะครับผมมาอย่างรวดเร็วนะอาหารแมวเลียนะครับผมเราจะไม่ถ่ายโลโก้แล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับผมแต่คือแบบแมวชอบมากนะสิ่งนี้อร่อยตอนนี้ครับผมเราสามารถจับแมวได้แบบสบายเลยคือไม่หนีไปไหนด้วยนะเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ครับผมในระหว่างที่เขากินนะแค่นี้ครับผมเราก็ไม่โดนแมวเมินอีกต่อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาอีกตัวกันมั่งแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโชกุนนี่คืออะไรเอ่ยกินไหมอ่ะอร่อยรสชาติดีแมวชอบนะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเดินตามเราหรือเปล่าโชกุนมานี่โชกุนยังโดนแมวเมินเหมือนเดิมแมวไม่ยอมเดินตามโอ้โหตัวนี้ไม่ยอมเดินตามอาหารนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราให้สิ่งนี้นะครับผมแล้วเราสามารถจับแมวได้นะครับแมวจะไม่หนีเราอีกต่อไปหยดด้วยโนอร่อยใช่ไหมโชกุนอุ้ยหล่น ทำอาหารแมวเลียหล่นไปแล้วมาแล้วครับผมโอ้โหในที่สุดเราก็สามารถเรียกแมวมาได้แล้ว หลังจากเมื่อกี้เราเรียกไม่ได้นะครับผมติดจมูกด้วยโอ้อร่อยความอร่อยที่ติดจมูกนี่มันคืออะไรกันเนี่ยสิ่งนี้นะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะจากปกติที่ไปตามจับแมวนะครับแมวครับแมวขอจับหน่อยครับแมวนี่เดินหนีนะแมวครับแมวครับขอมือหน่อยครับแต่พอมีอาหารนะครับผมเราสามารถจับได้เลยนะแมวไม่หนีไปไหนแล้วนะครับเยี่ยมจริงๆเลยเจ้าสิ่งนี้นะครับอาหารแมวเลีย วันนี้เราก็มาถ่ายแมวนะครับผมก็เห็นทุกคนชอบแมวนะเราเลยมาถ่ายให้เห็นนะผมก็ตอนนี้ก็เหลือแมวอยู่2ตัวนะอีก2ตัวเหมือนจะออกไปเที่ยวแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปแมวอีกนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็บอกเพื่อนๆได้นะครับผมแล้วเราจะถ่ายคลิปแมวมาลงให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับต้นบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจ้าอร่อยมากอร่อย